สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งครับผมก็มีหลายคนนะครับสอบถามมาว่าตอนนี้เนี่ยใช้ทีมเมตาแบบไหนนะครับผมแล้วก็มีผู้เล่นเก่าแก่เนาะหลายคนนะครับรวมถึงกับที่เลิกไปแล้วในองค์กรด้วยครับก็อยากรู้ว่าตอนนี้เมตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับจริงๆเนี่ยตอนแรกว่าจะอัดตัวของอารีนาสูงสุดนะแต่ว่าพอตื่นมาจะอัดวันนี้มันปิดไปแล้วนะครับผมกดดูรีเพย์ไม่ได้ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะแนะนำเป็นไลน์แท็กไปนะครับโดยคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงอันเทคูกับไม่มีองค์กรนะครับผมส่วน RO กับ CCG นะครับผมจะไว้คลิปหน้านะครับเรามาเริ่มกันที่ไม่มีองค์กรเพราะว่าไม่มีองค์กรเนี่ยมันทีมมันค่อนข้างน้อยนะครับผมไม่มีองค์กรเนี่ยตัวหลักๆที่เราจะเล่นเนาะก็จะมีตัวของที่เราต้องล็อกนะครับใช้คำว่าเราต้องล็อกนะก็คือจะมี3ตัวนี้นะครับผมก็คือฮิเดะนะครับอุตะแสงนะครับแล้วก็อุตะแดงนะครับผม3ตัวนี้คือเราจะล็อกนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยเราเลือกเล่นตามตัวที่มีได้นะถ้าใครจะเล่นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำว่ามันควรมีลิเซแดงนะครับผมเพราะลิเซแดงเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีองค์กรเล่นง่ายเนาะจากการที่ลิเซมันสามารถอัพการ์ดให้เพื่อนได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีนะครับตัวที่จะแทนได้นะครับผมก็จะมีในส่วนของโนคุแสงนะครับผมแล้วก็อุตะเขียวนะครับผมหรือเซนฟ้านะครับผม3ตัวนี้เนาะสามารถแทนได้ถ้าใครอยากจะเอาไป PVP หรือว่าไปทำทีม3นะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทีมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมก็คือ5ตัวบนสุดเนาะก็คือฮิเดะนะครับอุตะแล้วก็ริเซ2ตัวนะครับแล้วก็อุตะแดงยืนหลังนะครับผมโดยตำแหน่งเนี่ยก็คือจะเน้นซัพพอร์ตเนาะตัวดาเมจเนี่ยจริงๆแล้วจะมีแค่ตัวเดียวโดดๆเลยก็คือตัวของอุตะแสงนะครับผมแล้วก็ตัวมันเนี่ยถ้าใครไม่มีอุตะแสงนะครับหรือถ้าใครแบบทำโนคุแสงไปก่อนเนาะก็มันใช้แทนได้นะครับแต่ว่าดาเมจเนี่ยมันจะหายไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าดาเมจจากอุตะแสงเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับฉายาวันพันแมนนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผมตัวมันของจริงนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คือเอามาเพื่อซัพพอร์ตเนาะก็คือฮิเดะทำให้อุตะตีซ้ำนะครับลิเซมาอัพการ์ดนะครับลิเซคิดมัดเนาะแล้วก็ลิเซวาเลนไทน์เอามาตีซ้ำเอามายั่วยุนะครับแล้วก็อุตะแดงก็ยืนหลังบัฟทีมนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ประมาณ 2-3 ทีมแล้วกันเนาะโดยทีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมของเมตานะครับผมก็คือเมตาเขาเรียกว่าเมตาของไม่มีองค์กรนะครับผมเราจะเปลี่ยนตัวเลยนะครับเราจะไม่สนใจเนาะว่าแพ้หรือชนะนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นเมตาอันเทเนาะเราก็กดดูเผื่อเจออันเทในช่วงนี้นะครับก็จะตึงๆหน่อยนะครับผมมาดูกันว่าไม่มีองค์กรมันจะยังโน1อยู่ไหมนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยบอกเนาะเพราะว่าไม่มีองค์กรเนี่ยมันอยู่อันดับ0เลยนะครับผมตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งโอเวอร์นะครับผมมาดูกันว่าถ้าเจอไม่มีองค์กรขออภัยครับถ้าเจออันเทตอนนี้นะครับผมไม่มีองค์กรมันจะสู้ได้ไหมนะครับผมก็ทีมประมาณนี้นะครับผมส่วนพลังแฝงนะครับผมไม่มีองค์กรเนี่ยแนะนำใช้เป็นอันที่4นะครับผมอันแรกเนาะเป็นของอันเทนะครับอันที่2เป็น CCG เนาะแต่ว่า CCG เนี่ยมันสามารถเล่นของ RO ได้นะครับผมแล้วก็อันที่3เป็นของ RO อันที่4เป็นของไม่มีองค์กรนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวห้อยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดกันในคลิปที่2แล้วกันเนาะก็คือคลิปของRO กับ CCG นะครับผมก็ตัวห้อยเนี่ยหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่ให้ตามก็ได้นะครับตัวห้อยก็เน้น CP ก็ได้นะครับผมไปเราจะเล่นกันสักประมาณ3เกมนะครับ 3-5 เกมเนาะให้แบบได้สู้นะครับ 3-5 เกมอ่านจังเจออันเทคุนะครับเจอเมตาอันเทคุด้วยนะครับผมไม่ได้เจออันเทคุธรรมดานะครับผมเราบอกมือเขาไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอสู้เขาหน่อยนะครับมาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมนะครับผมกับทีมเมตาตอนนี้นะครับสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีองค์กรมันแรงมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพอเจอเมตาอันเทเนี่ยคือดาเมจหายเยอะมากนะครับเห็นไหมสังเกตว่าดาเมจมันหายเยอะมากนะครับถึงจะบอกว่าเซลล์แท็กติกอะไรก็ตาม
เราย้ายไปอยู่อันเทคุแต่ว่าด้วยพลังบ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆดาเมจมันควรได้เยอะกว่านี้ใช้คำนี้เลยนะครับดาเมจมันควรได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ทีมอันเทคุเนี่ยตอนนี้มันอึดมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอึดเรื่องของดาเมจเนี่ยทีมมันค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับผมที่สังเกตว่าอันนี้คือเราอัดเต็มกราฟเลยนะอุตะอัดเต็มกราฟก็ได้ประมาณนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอันเทคุเนี่ยหลายคนไม่ชอบไม่แปลกครับผมเพราะว่ามันเวอร์เกินครับเนี่ยสังเกตว่าทีมเราค่อนข้างอึดนะครับแต่ว่ายังโดนดาเมจระดับ2,900,000 2,200,000มันถือว่าแรงมากจะสังเกตว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็อุตะไม่ขึ้นด้วยนะครับผมฮิเดะก็ไม่ขึ้นนะครับผมสวยครับดีงามพระราม8นี่สังเกตว่าดาเมจมันหายไปค่อนข้างเยอะครับคืออันเทเนี่ยมันน่าเกลียดตรงที่ว่ามันมีในเรื่องของลดดาเมจในเรื่องของเพิ่มดาเมจที่สร้างนะครับซึ่งมันใช้คำว่ามันค่อนข้างเยอะมากนะครับมันทำให้ทีมอื่นเนี่ยมันโอกาสสวนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับผมเนี่ยเทอร์นี้เราจะยืนไม่ไหวแล้วเพราะว่าโทกะเขาเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็สู้กับทีมเมตาใบแบกขนาดนี้ก็โอเคนะครับผมอุตะยังแรงอยู่อันนี้จากที่เห็นนะพูดจากที่เห็นเลยคืออุตะเนี่ยมันยังแรงอยู่ตัวมันเนี่ยเราต้องเก็บโอกาสนี้ก่อนนะครับผมเฮ้ยสวนได้สุดยอดเรียกว่าไม่มีองค์กรก็ยังเก่งอยู่นะครับผมถ้าคุณปั้นสุดพอนะแต่ว่าอันนี้พลังก็ห่างกันค่อนข้างเยอะเนาะ1,500,000นะครับกับ1,700,000เกือบ1,800,000นะครับจะสังเกตว่ามันมีแคปความต่างที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแต่ว่าเขาก็ยังสูสีกับเราคือมันก็มองได้ว่าไม่มีองค์กรมันเก่งขนาดที่ว่ามันสู้กับเมตาเมตาอันเทได้นะเพราะว่าเมตาอันเทเนี่ยอย่างที่รู้กันคือมันทีมมันแข็งมากนะกับอีกมองมุมหนึ่งคือเมตาอันเทมันก็เก่งขนาดที่ว่าสู้กับตึงๆของไม่มีองค์กรได้นะครับผมมันมองได้2มุมเลยนะครับทีมเดียวพอแล้วรอบเดียวพอนานเกินนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการรีวิว5อีดอก7นะครับผมประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเน้นสแปมอุตะแสงนะครับถ้าอุตะแสงไม่ขึ้นก็ใช้ลิเซนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับลิเซแดงเนาะลิเซฟ้าเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกดนะครับแต่ว่าถ้ามันเยอะแล้วก็กดรวมการ์ดให้มันเคลียร์การ์ดบนมือให้การ์ดมันสวยขึ้นก็ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับผมแต่หลักๆก็คือกดฮิเดะแล้วก็ตัวดาเมจนะครับคือถ้าไม่มีอุตะแสงก็จะเป็นตัวของนกฮูกเนาะแล้วก็เป็นตัวของลิเซนะครับหรือว่าถ้าไม่มีอุตะเนี่ยเขาเรียกว่าผมแนะนำให้กดเป็นของลิเซแดงก่อนแล้วค่อยอุตะนกฮูกนะครับเพราะว่าอุนกฮูกเนี่ยมันจะได้เป็นขั้น3เนาะดาเมจมันจะได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าตัวของอุตะเนี่ยดาเมจมันแรงอยู่แล้วนะครับมันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งการอัพการ์ดสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะนะครับประมาณนี้ก็คือใช้ลิเซก่อนนะถ้าไม่มีอุตาแซงนะครับก็คือลิเซแล้วก็นกคู่นะครับทำให้นกคู่เป็นขั้น3นะจะได้แรงขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าสแต็กของคิเดะมันลดลงด้วยนกคู่ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ถ้าใช้อุตาเนี่ยก็อุตาใบที่2เลยก็ได้นะครับถ้าใบที่3อุตาไม่ขึ้นก็ใช้เป็นลิเซได้นะครับผมประมาณนี้นะครับต่อไปเราจะลองเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับละกันนะครับผมก็คือตัวของหลายคนบอกว่าไม่ได้สุ่ม2ตัวนี้เนาะเพราะตัวนี้เป็นตัวเทศกาลนะครับแล้วก็
มันจะวนกลับมายากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแทนนี่นะครับเอาคู่มาแทนนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดรอปไปค่อนข้างเยอะนะครับผมดรอปไปค่อนข้างเยอะมากครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือเป็นทีมที่ยังหางานได้ง่ายนะครับผมหาใช้งานได้ง่ายนะเพราะว่าตัวแสงมันก็สามารถสุ่มหาได้อันนี้ก็มีน่าจะมีให้แลกแล้วเนาะหรือไม่ก็เดี๋ยวอนาคตก็มานะครับแล้วก็เศษก็มีนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่หายากก็ใช้อาริมะนะครับผมหลายคนก็คงมีอาริมะฟ้านะครับใช้อาริมะฟ้าฮาโลวีนแทนได้นะครับผมเนาะแต่ถ้าใครไม่มีเราใช้เป็นเคสไม่มีแล้วกันนะใช้เป็นเคสไม่มีให้แล้วกันก็คือเราจะใช้เป็นของอาริมะนะครับผมนี่คืออันนี้เป็นทีมของหางานง่ายใช้งานง่ายนะครับแต่อาริมะมันก็300เหมือนกันนึกออกไหมแต่ส่วนใหญ่คนจะปั้นอาริมะมากกว่าเนาะกันประมาณนี้นะครับผมไปเราจะกดเล่นแพ้ชนะเราไม่สนใจนะครับผมชิวๆคือถ้าเจอเมตาก็เหนื่อยแค่นั้นเองครับเหมือนเมื่อกี้ครับถ้าเจอเมตาก็แค่เหนื่อยตอนนี้ไม่มีองค์กรเนี่ยมันจะมีประมาณ2ทีมหลักๆเนาะประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวอื่นเนี่ยปรับเปลี่ยนได้นะครับเบสสุดก็คือทีมแรกเนาะที่ทำให้ดูนะครับนั่นคือเบสสุดของไม่มีองค์กรแล้วนะครับผมอันนี้เจอเป็นอาโอกิรินะครับข้อเสียของทีมนี้เนี่ยกำลังพูดข้อเสียของทีมนี้เนี่ยคือตัวมันไม่มีกันหลุมดำเลยนะครับผมมีแค่ฮิเดะที่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณปั้นไม่สุดเนี่ยดาเมจมันหายค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเซลล์ของอุตะแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามันแจกบัฟที่ทำให้เพื่อนเนี่ยไม่หัวโยกนะครับก็คือกันวีกเนาะมันเป็นบัฟที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วพี่จะไม่สู้หน่อยหรออันนี้เราก็จะเล็งอุตะก่อนนะครับไม่ใช่เล็งอุตะขอไปครับเล็งฮิเดะครับจะสังเกตว่าดาเมจมันหายไปเยอะมากนะครับจริงๆอุตะเนี่ยถ้าใช้เป็นทีมเมตาเนาะดาเมจที่มันต่อยด้วยการขั้น2เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ3ล้านได้เลยนะนี่ครับประมาณนี้เนาะสำหรับอุตะครับผมก็คือเน้นอุตะครับอุตะเป็นตัวที่ต้องมีครับใครที่จะเล่นไม่มีองค์กรผมบอกเลยว่าในตอนนี้นะครับยังไม่มีดาเมจตัวไหนแทนอุตะได้เลยนะครับผมอุตะนี่คือของมันต้องมีนะครับผมเอาบกมือให้เขาแล้วเดี๋ยวเรายอมแพ้เขาเนาะเพราะว่าเขายอมเทรดให้เรานะครับผมเนาะก็คือตัวของโนคู่กับอุตะเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเอามายืนเอาแพสซีฟนะครับคล้ายๆในตำแหน่งของลิเซทั้ง2ตัวเลยคือเรามายืนเอาแพสซีฟเฉยๆเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับไม่มีองค์กรทั้ง2ทีมนะครับก็คืออันนี้เป็นทีมที่2เนาะทีมที่2ส่วนทีมแรกก็เป็นลิเซแล้วก็ข้างหลังเป็นอุตะแดงนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับไม่มีองค์กรครับผมก็เดี๋ยวไปดูแท็กต่อไปได้เลยครับสำหรับแท็กต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือเป็นแท็กเมตาในปัจจุบันนะครับผมก็คืออันดับ1เลยนะครับอันดับ0เนาะก็คือตัวของอันเทคุนะครับผมบอกก่อนว่าอันเทคุเนี่ยมีตัวเล่นค่อนข้างเยอะนะครับยืดหยุ่นมากเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับผมโดยตัวที่สามารถเล่นได้นะใช้คำว่าเล่นได้ในเมตาปัจจุบันนะครับผมก็คือ1เลยโทกะแสงนะครับ2โทกะปีใหม่นะครับผม3คินามิวันเด็กผู้หญิงนะครับผม4คานิกิ1ปี5โทกะ1ปี6โทกะเฟรมวิง7ฮินามิทานาบะตะนะครับผมเนาะมันยังเล่นได้อยู่นะครับผมใช้คำนี้แล้วมันยังเล่นได้นะครับผมหลักๆเนี่ยประมาณ7ตัวนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีตัวของนิชิกิที่มีเซลนะครับผมแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างน้อยเซลมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมถ้าเล่นนิชิกิมีเซลเนี่ยสู้ไปเล่นพวกนกคู่หรือว่าฮินามิฟ้าดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไว้ประมาณ7ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวพิเศษเลยก็คือตัวของฮิเดะนะครับผม8ตัวมันเป็นอันเทปอมนะครับประมาณนี้นะครับผมมี8ตัวนะครับผมซึ่งทีมเนี่ยมันสามารถโมได้ประมาณ5ทีมนะครับผมแต่ว่าโมได้ถึงประมาณ5ทีมเลยนะครับผมโดยเราจะเริ่มที่ทีมแรกนะครับผมก็คือเป็นทีมเมตาของเมตาจริงๆนะครับผมไม่ใช่ไอดีที่บ้านโตเนาะเป็นเมตาที่
ทุกคนเล่นได้นะครับใช้คำนี้เนาะเป็นเมตาที่ทุกคนเล่นได้นะครับผมก็คือแน่นอนครับโทกะแสงนะครับโทกะแสงต้องมีนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีการบัฟมาเนาะหลายคนไม่รู้นะครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้โทกะแสงมันแรงจังมันแอบบัฟมานะครับไม่ได้แอบบัฟมันก็ประกาศตรงๆเลยว่ามันบัฟนะครับผมซึ่งการบัฟของมันเนี่ยแรงทำให้ไอทีมันเทเนี่ยแรงขึ้นไปอีกคลิกขึ้นไปอีกนะครับผมจากเดิมนะที่ผมเคยพูดคลิปคานิกิเนาะคือถ้า1-1เนี่ยผมให้ในเรื่องของคานิกิเนี่ยเก่งกว่านะครับก่อนที่โทกะจะบัฟแต่พอโทกะบัฟมาเนี่ยพอ1-1กับคานิกิแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าโทกะมันดีกว่าไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นตี้หลักนะครับผมตี้เมตาหลักของอันเทเลยนะครับก็คือตี้นี้นะครับตัวหลักเนี่ยเราใช้แทนกันได้เนาะก็คือใครไม่มีโทกะตัวนี้ก็ใช้เป็นฮินามิทานาบาตะได้นะครับใครไม่มีโทกะ1 ปีเนาะเป็นฮินามิทานาบาตะได้โดย4ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่เมตาที่ควรใช้เยอะที่สุดนะครับในเรื่องของดาเมจนะครับผมรอดาเมจเนาะคือดาเมจที่สามารถเอาพุทออกมาได้ใน1 เทิร์นเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับผมเนาะแต่แรกมาการที่ว่าตัวทีมนี้เนี่ยไม่มีการหลุมดำเลยยกเว้น2ตัวนี้นะครับผมก็คือยกเว้นโทกะปีใหม่กับฮินามิเด็กผู้หญิงนะครับซึ่งฮินามิเด็กผู้หญิงเป็นตัวซับเราแทบไม่ได้สนใจมีตัวเดียวคือโทกะปีใหม่เพราะฉะนั้นถ้าดวงการ์ดคุณแย่หรือทีมคุณไม่แน่นพอนะครับผมดาเมจหายเยอะมากนะครับผมต่อให้ตัวโทกะแสงมันจะแรงต่อเมื่อมีต่อให้โดนหลุมดำเนาะแต่โทกะแสงมันก็ยังแรงนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังแรงไม่สุดนะครับผมมันก็แรงในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าตอนที่มันไม่ได้โดนหลุมดำนะครับผมข้อเสียเลยอย่างที่บอกคือข้อ1ข้อดีดาเมจเอาพุทใน1 เทิร์นเนี่ยเยอะมากนะครับผมข้อเสียอันนี้คือข้อดีข้อดีข้อเดียวเลยนะครับผมแต่ข้อเสียเลยก็คือเฟรมวิงมันบางนะครับผมเฟรมวิงบางมากนะครับตอนนี้นะเฟรมวิงคือบางแล้วนะครับผมข้อเสีย2คือตัวดาเมจมีตัวแบกโดยที่โดนหลุมดำเนี่ยมีแค่ตัวเดียวที่แบกได้นะครับผมก็คือไอเนี้ยเราจะแทบไม่ได้ใช้เลยถ้าโดนหลุมดำนะครับผมถ้าเป็นไปได้เราจะไม่กดการ์ดมันเลยนะประมาณนี้นะครับผมเราจะเน้นโทกะปีใหม่นะครับผมอันนี้เจอเมตาเหมือนกันนะครับแต่ว่าโบกมือกันหน่อยเผื่อจะได้เข้าสู้เนาะเขาน่าจะสู้ปะวิธีการเล่นก็ใช้โทกะปีใหม่เท่าที่มีนะครับผมตามที่มีเลยถ้าไม่มีก็กดโทกะแสงนะครับผมต่อให้โดนหลุมดำก็ต้องกดโทกะแสงนะครับผมอย่ากดเฟรมวิงเด็ดขาดดาเมจคุณหายแน่นอนนะครับผมคุณกดที่สังเกตว่าดาเมจเอาพุทเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมนะที่มันออกมาเนี่ยคืออีกฝ่ายเลือดหายเกินครึ่งหมดเลยนะครับผมถ้าเทียบกันกับทีมที่ผมอวยแล้วคือผมเนี่ยอวยตัวของทีม1 ปีแทนเฟรมวิงครับผมอันนี้เราเล่นพลาดนะจริงๆต้องกดบัฟฮินามินะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเรากดผิดแล้วเนี่ยประมาณนี้ครับผมคือจะสังเกตว่าเราตีเขาแรงมากนะครับแต่ถ้าเราเจอเมตาด้วยกันเนี่ยถ้าการใครดีกว่าโอกาสชนะก็จะเยอะกว่านะครับผมต่อให้ไอดีบ้านเขาเล็กกว่าแต่ถ้าดวงการ์ดโทกะขึ้นเขาก็ชนะง่ายอย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าโทกะฟ้าผมไม่ขึ้นในเทิร์นแรกเยอะเนี่ยก็โอกาสแพ้ก็เยอะจะสังเกตนะว่าเฟรมวิงเนี่ยหลอดดำแล้วฮินามิก็จะหมดหลอดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อเสียของทีมเมตาคือถ้าดวงคุณแย่นะครับถ้าคุณดวงแย่ผมบอกเลยว่าเล่นยากมากถ้าเจอเมตาด้วยกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมการ์ดไม่ขึ้นเลยเนี่ยสังเกตว่าถ้าดวงเป็นอย่างเงี้ยการ์ดไม่ค่อยจะขึ้นนะแล้วพอท้าโทกะปีใหม่ลงมาการ์ดมันก็ไม่ค่อยได้กดนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นทีมที่แรงจริงครับไม่เถียงเลยเรื่องความแรงนะครับผม
แต่ความอึดเนี่ยมันโดนค่อนข้างหนักนะครับผมโดนค่อนข้างหนักมากนะครับอันนี้คือทีมแรกนะครับผมก็คือทีมเมตานะครับผมในปัจจุบันใช้คำว่าเมตาในปัจจุบันสำหรับคนที่บ้านไม่ได้โตแบบ ID1 เนาะใช้คำว่า ID1 ถ้าคุณไม่ใช่ ID1 เนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยเมตาที่สุดแล้ว ID ทีมก็คือดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใช่ ID1 นะครับผมแล้วก็มาต่อมาเป็นมวยคู่ต่อไปก็คือใช้คาเนกิ1 ปีนะครับผมแทนในตัวของโทกะแซงนะครับผมซึ่งทีมนี้เนี่ยข้อดีคือมันอึดขึ้นเพราะว่าคาเนกิเนี่ยมันช่วยซัพพอร์ตด้านความอึดให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็คาเนกิเองเนี่ยมีการหลุมดำนะครับผมทำให้มีตัวจ่ายดาเมจได้2 ตัวนะครับแต่ข้อเสียเลยคือเราจะขาดดาเมจจากแพสซีฟของโทกะแสงซึ่งมันแรงมากๆไปนะครับผมอย่างที่เราเห็นเนาะมันจะแรงมากนะครับของโทกะแสงเรามาดูกันว่าถ้าเราสู้กับชนกับเมตาเนี่ยเราจะสู้ไหวไหมครับผมข้อดีคืออึดขึ้นข้อที่2มีการหลุมดำที่เป็นตัวดาเมจ2 ตัวนะครับอันนี้คือเราเจอเอาสู้ได้อยู่แล้ววิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับสแปมโทกะปีใหม่นะครับผมถ้าโทกะปีใหม่ไม่ได้ถ้าโทกะปีใหม่หมดก็กดคานิกิเขียวนะครับผมข้อดีที่3คือของคานิกิเขียวมีตีปิดเทิร์นที่ค่อนข้างแรงนะครับผมประมาณนี้ข้อดี3 ข้อนะครับส่วนข้อเสียเลยคือดาเมจมันหายเยอะไปนะครับจากผลแพสซีฟของโทกะแสงนะครับมันหายเยอะเกินไปนะครับผมเยอะมากๆเพราะฉะนั้นทีมนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าใครจะเน้นเล่นอึดเน้นเล่นสวนนะครับผมเพื่อแบบถ้าเจอเมตาเนาะเจอเมตาเยอะแล้วเราอยากเล่นสวนก็เอาทีมนี้ไปเล่นก็น่าจะโอกาสสวนเมตาได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีคานิกิเนาะมันอึดนะครับแล้วก็ใส่เป็นพวกเน้นเซลล์หลุมดำแจกหลุมดำเพื่อที่จะทำให้ยื้อให้เรายืนได้นะครับผมจะสังเกตว่าดาเมจเนี่ยมันจะดรอปจากตัวของโทกะแสงนิดหน่อยนะครับผมอันนี้คือขนาดเราเจอฟูล CCG เนาะดาเมจยังเข้าแค่3 ล้านนะจริงๆมันคนขึ้น3 ล้านกว่าแล้วถ้าเป็นโทกะแสงมันอยู่ที่ประมาณ3 ล้าน 3 3 ล้าน 3 ล้าน 2 3 ล้าน 3นะครับแต่ถ้าเจออันเทนด้วยกันก็จะเข้าน้อยหน่อยอันนี้เราเจออันเทเหมือนกันนะครับผมระบบมือเอานะอันนี้คือตัวอย่างของการ์ดไม่สวยนะครับผมโทกะโอเคไม่ขึ้นคานิกิไปแล้วก็คานิกิไปอันนี้คือไม่สวยเลยนะครับโทกะไม่ขึ้นเลยนะครับแต่คานิกิปิดเทิร์นจะแรงมากนะครับผมถ้าแพสซีฟติดเนาะจะแรงมาก2 ล้าน 4เรามาดูกันว่าทีมเนี่ยมันอึดมากนะครับเนี่ยสังเกตว่าทีมอึดมากการที่ใช้คานิกิเนาะคือถ้าคุณอยากเล่นทีมสวนนะครับก็ใส่มีแท็กติกหลุมดำเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นทีมเป็นคานิกิได้นะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของคานิกิคือตัวมันเนี่ยมีฮิวให้เพื่อนตอนเข้าเทิร์นเรานะครับผมเกียร์เนาะฮิวมานิดนึงนะครับผมบัฟฮินามินะครับเล่นทีมนี้ห้ามลืมบัฟฮินามิเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยถ้าคุณลืมบัฟฮินามินี่คือคุณดำมันบางลงเยอะเลยนะครับผมおとなしくくたばんなปิดเทอมไป2 ล้าน 7ฮะสังเกตว่าดาเมจปิดเทอมมันแรงมากนะครับผมเห็นไหมดาเมจปิดเทอมมันแรงมากนะครับข้อดีก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือ3 ข้อเนาะหลักๆก็คือ1คาเนกิเนี่ยมันมีการหลุมดำนะครับผม2มีตีปิดเทิร์นนะครับ3ทีมอึดนะครับข้อเสียก็คือดาเมจจากแพสซีฟของโทกะเมื่ออีกฝ่ายหรือใครตายเนี่ยมันหายเยอะนะครับซึ่งไอ้ดาเมจตรงนั้นของโทกะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็ไปชั่งใจกันดูนะครับประมาณนี้ชั่งใจกันดูดาเมจเอาพุทเนี่ยน้อยกว่าทีมที่เป็นโทกะแน่นอนนะครับ 100%แต่ว่าดาเมจภาพรวมใช้คำว่าดาเมจภาพรวมเนาะเพราะว่ามันเป็นทีมยื้อนะครับถ้าเรายื้อได้ยืนได้ดาเมจจะเยอะกว่าทีมโทกะแสงนะครับผมแต่ถ้าเน้นจบไวนะครับโทกะแสงจะรีดได้เยอะกว่ามากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณบิวมั่นใจว่าบิวได้อึดพอก็เล่นคานิกิครับแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าบิวไม่อึดนะครับไม่มีแท็กติกอึดไม่มีเซลล์อึดก็ไปใช้โทกะแสงนะครับผมอันนี้ก็คือตี้ที่2นะครับผมโดยต่อไปจะเป็นตี้ที่3นะครับผมก็คือเป็นตี้
ของคนที่บ้านโตนะครับผมบ้านโตมากก็คือจะใช้เป็นตี้ประจำที่ผมเล่นเนาะคือตี้นี้นะมันเกิดจากการที่ผมรู้สึกว่าเราควรมีตัวดาเมจมากกว่าตัวของโทกะนะครับผมก็เลยเป็นเกิดเป็นตี้นี้ขึ้นมานะครับตัวของ1ปีเนี่ยมาแทนเฟรมวิงนะครับผมในทีมเมตาประมาณนี้ดาเมจทีมนี้นี่คือจัดจ้านแน่นอนนะครับผมเรามาดูกันว่าถ้าเราจะเจออันเทเราจะเจอประมาณไหนครับผมตอนนี้เนี่ยถ้ากดเจอ ROTCG ส่วนใหญ่เขาก็กดออกเขาไม่ค่อยสู้แต่ถ้าเจออันเทเนี่ยยังพอมีการสู้บ้างนะเพราะว่ามันมีโอกาสสวนได้อยู่นะครับผมเราดูกันว่าเมื่อกี้เราตีเห็นไหมว่าดาเมจเนี่ยมันจะดรอปลงมาเนาะเพราะว่าจากตี CCG เนาะมัน3ล้านนะครับอันนี้เหลือ2ล้าน3ดาเมจมันดรอปมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือเรามีดาเมจจากหลายทางนะเราไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงการ์ดเยอะนึกออกไหมครับเรามีดาเมจจากโทกะปีใหม่เรามีดาเมจจากแพสซีฟของโทกะแสงเรามีดาเมจจากปิดเทิร์นของคานิกินะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่คานิกิมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ตัวของโทกะแสงมันใช้ประสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าคานิกิตีปิดเทิร์นเนี่ยมันไม่สนโล่ไม่สนแชร์ดาเมจไม่สนลดดาเมจนะครับผมเดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งกันเปิดเจออันเทนะครับผมในกรณีนี้เนี่ยมันทำให้โทกะปีตัวของโทกะแสงเนี่ยมันใช้ประสิทธิ์ได้ง่ายเพราะว่าอีฝ่ายมันจะล่วงได้ง่ายขึ้นในเทิร์นแรกเลยนะครับผมเจอไหมอยากเจออันเทถ้าเจอไม่ถ้าตอนนี้ไม่เจออันเทเดี๋ยวเปลี่ยนทีมแล้วเนาะเพราะว่ามันคลิปมันจะนานนะครับผมอันนี้คือใช้เป็นคำว่าถ้าเจอไม่มีองค์กรอันนี้อย่างอันนี้ถ้าเราโอกาสแสงเราติดหลุมดำเนาะเราก็ไปใช้คานิกิแทนนะครับผมเลี่ยงมาใช้คานิกิแทนเลยแค่นั้นเอง手応えないなขอแค่มีตัวตายตัวเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็คือเจ็บแล้วเห็นไหมสังเกตว่าเจ็บมากนะครับผม手応えないなคานิกิตีปิดเทิร์นโอกาสแสงก็ทำดาเมจหน้าที่มันก็จะวนคือเขาเรียกว่ามันจะเป็นไซเคิลของมันได้แบบค่อนข้างที่จะพอดีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยอวยทีมนี้เนาะไม่ต้องพึ่งดวงการ์ดเป็นทีมที่ไม่ต้องพึ่งดวงการ์ดเลยยกเว้นคุณจะซวยแบบไม่ได้ทำบุญเลยนะครับผมขึ้นแต่ฮินามิอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ครับผมอันนั้นคือช่วยไม่ได้จริงๆนะครับคือดาเมจเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคน่าพอใจนะครับผมความอึดก็โอเคเลยเพราะเรามีคานิกินะครับผมอึดดาเมจได้ความอึดได้ CP สูงดาเมจจากหลากหลายทางนะครับผมไม่ต้องพึ่งดวงการ์ดเยอะนะครับใช้คำว่าใช้ดวงการ์ดน้อยมากนะครับผมใช้คำว่าใช้ดวงการ์ดน้อยมากนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเยอะเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้นะเป็นทีมที่ผมให้มองว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ใครบ้านโตเนาะอาจจะ 1.55 ขึ้นก็ได้สำหรับผมมองว่า 1.55 ขึ้นเนี่ยโอกาสได้เปิดก่อนมันสูงแล้วนะครับผมทีมนี้เนี่ยมันควรได้เปิดก่อนเนาะก็ 1.55 ขึ้นนะครับผมทีมนี้เนี่ยมองว่าเก่งกว่าเมตานะครับผมจะแพ้ถ้าจะแพ้จริงๆเนี่ยก็จะมีแพ้ทีมที่ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นเฟรมวิงนะครับผมแล้วก็เราตีเขาไม่ตายใน3เทิร์นหรือ4เทิร์นแรกนะครับเขายื้อได้คานิกิเขาก็จะทำดาเมจเรื่อยๆนะครับผมพอถึงตอนนั้นเนี่ยทีมเราจะเริ่มบางกว่าเขาแล้วเพราะว่าเขามีเฟรมวิงนะครับผมยิ่งเฟรมวิงเก็บสแต็กได้เยอะเนี่ยดาเมจเขาจะยิ่งแรงขึ้นนะมานั้นเนาะก็ทีมนี้มันเป็นทีมที่สมบูรณ์บาลานซ์ที่สุดแล้วสำหรับอันเทคุสำหรับผมนะในความคิดผมนะคนอื่นไม่ต้องตามก็ได้นะแต่สำหรับผมที่เทสมากับหลายๆคนก็คือทีมนี้บาลานซ์ที่สุดแล้วนะผมกับอีกตัวหนึ่งก็คือฮิเดะนะครับผมฮิเดะเนี่ยส่วนใหญ่เราถ้าจะแทนนะครับถ้าจะใช้ฮิเดะนะครับแนะนำว่าแทนของตัวโทกะแสงนะครับผมก็คือเราจะกลับไปใช้ตี้เฟรมวิงนะครับซึ่งตัวที่สามารถจะสังเกตได้ว่าตัวที่ล็อกจริงๆเนี่ยจะมีอยู่3ตำแหน่งก็คือโทกะปีใหม่ฮินามินะครับแล้วก็ตัวของโทกะ1ปีนะครับผมไอ้3ตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นการแข่งขันระหว่างฮิเดะเฟรมวิงแล้วก็ตัวของคานิกิแล้วก็โทกะแสงนะครับคานิกิ1ปีเนาะอันนี้จะเป็นทีมที่
อ่าผมมองว่ามันกากสุดแล้วนะครับผมมันกากสุดแล้วนะครับในบรรดาทีมคือฮิเดะเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เก่งนะฮิเดะมันเก่งครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งสำหรับอันเทคุเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ออกไหมเพราะว่าการมาของตัวละคร2ตัวล่าสุดเนาะก็คือคาเนกิ1 ปีกับโทกะแสงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพึ่งการ์ดดาเมจจากฮิเดะแล้วนะครับผมแต่ฮิเดะก็ยังดีในเรื่องของ CP นะครับผมซึ่งถ้าเราเอาเฟรมวิงออกแล้วก็แทนด้วยโทกะแสงเนี่ยจะเป็นอันเทคุที่ CP เยอะที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างสังเกตว่าทีมนี้มันก็ยังต้องพึ่งดวงการ์ดเห็นไหมครับเพราะว่าเรามีตัวแบกแค่ตัวเดียวก็คือตัวของโทกะถ้าโทกะไม่ขึ้นก็บายบายนะครับผมส่วนเรื่องของดาเมจเนี่ยก็ไม่ได้สุดจะสังเกตว่าดาเมจนี่มันไม่ได้สุดนะครับ5,600,000แต่ว่า5,600,000ที่เราตี RO นะครับเชื่อไหมคือถ้าเราไม่ได้ตี RO เนี่ยดาเมจขนาดเนี้ยมันจะเข้าอันเทน้อยมากเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเป็นทีมที่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีตัวจะเล่นแล้วก็จะทำอันเททีม2ก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็อันนึงก็จะเป็นทีมของโทกะแสงประมาณนี้แล้วก็อันนึงก็จะเป็นคาเนกินะครับผมก็จะมีทีมทั้งหมดประมาณกี่ทีมเนาะมีเมตานะครับมีเมตาแล้วก็คาเนกิแทนใช่ไหมเมตาก็จะเป็นทีมที่2แล้วก็ทีมที่ผมแนะนำที่สุดก็คือทีมที่3เมื่อกี้ทีมที่4อันนี้ทีมที่5แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคาเนกิแทนก็คือมี6ทีมนะครับผมสำหรับอันเทที่แบบสามารถเฟกได้เนาะเฟกได้คือยืดหยุ่นนะครับคลิปอันเทจะนานมากนะครับเราบวกมือก่อนขอเล่นหน่อยจะสังเกตว่าดาเมจเนี่ยก็จะเบาลงไปอีกนะครับเพราะว่าเราไม่มีเฟรมวิงเนาะเฟรมวิงเนี่ยมันเบิกดาเมจให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะสังเกตว่าดาเมจ2,600,000แต่ว่าเราทำได้2รอบเนาะก็ตีดาเมจประมาณ5 ล้านนะครับผมคือถ้าเราไม่ได้เจอเมตาเนี่ยเราจะกวาดสนามได้แต่ถ้าเราเจอเมตาเนี่ยเราจะกวาดเขาไม่ลงแน่นอนนะครับผมแล้วเราก็ใช้ผลดีของโทกะแสงจากการที่มันสามารถใช้แพสซีฟไหลแค่นั้นเองนะครับโทกะแสงเราใส่มาเพื่อเอาแพสซีฟไหลแล้วก็บูตดาเมจเล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งถ้าการบูตดาเมจเนี่ยมันเทียบกับเฟรมวิงไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นทีมที่ไม่แนะนำนะครับผมคือ CP สูงแหละแต่ว่าไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าในบรรดาทีมที่ใช้ฮิเดะนะครับแนะนำเป็นทีมนี้ที่สุดแล้วนะครับผมก็คือถ้าใช้ฮิเดะเนาะทีมนี้คือที่1นะครับทีมรองลงมาเนี่ยจะเป็นตัวของเฟรมวิงนะครับขออภัยครับเป็นของคานิกิปีใหม่นะครับผมแล้วก็ที่3เนี่ยเป็นของเฟรมวิงคือมันเฟรมวิงมันบางเกินไปครับผมตอนนี้เนี่ยอันเทเขาเริ่มเน้นสวนกันแล้วเนาะก็คือรอดให้ได้แล้วก็เน้นสวนยื้อไปเรื่อยๆนะครับผมอันเทมันไม่ต้องทำอะไรมากครับยื้อไปเรื่อยเพราะว่าดูดเลือดมันค่อนข้างเยอะอันนี้เราเจอเมตานะครับผมไม่รู้ว่าจะสู้กับเมตาไหวไหมดาเมจน้อยมากนะครับผมอันนี้โทกะขั้น2ด้วยนะสาเหตุที่ผมไม่อยากให้ใส่ฮิเดะเพราะอะไรเพราะว่าตัวมันเนี่ยมันบัฟทับกับฮินามิครับเพราะฮินามิมันก็บัฟให้เริ่มเทิร์นนึกออกไหมที่ถ้าเราเจอเมตาเนี่ยสังเกตว่าถ้าดวงการ์ดเราไม่ดีเนี่ยโอกาสปิดสกอร์เขาน้อยมากนะครับอันนี้คืออันนี้คือเราปั้นทีมมาสุดนึกออกไหมคือเกือบไม่พอใช้คำว่าดาเมจนี่เกือบไม่พอเลยนะครับผมขนาดเป็นทีมเมตาที่บ้านเขาไม่ได้โตมากเนาะแค่1,400,000ต้นๆนะครับผม1,400,000ต้นๆจะทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าอาการหนักนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ครบแล้วนะครับผมสำหรับ6ทีมนะครับผมโดยที่เป็นที่1นะครับทีมที่เป็นที่1ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิสต์หน้าปกให้แล้วกันก็คือทีมที่1กับ1 2 3 4 5 6ในความคิดผมเนาะเน้นย้ำนั่นในความคิดผมนะครับผมไม่ใช่เอาไปอ้างอิงนะครับผมเอาไปแค่
พูดคุยได้แต่ว่าอย่าไปใช้อ้างอิงจริงๆนะครับผมเป็นแค่ในความคิดเนอกเทสจาก ID บ้านโตมัน さっ ก็ さと諦めた จะ らいい อีก の แบ に บหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ก็ส่วน RO กิริกับ CCG แล้วก็ตัว Support นะครับผมว่าปั้นตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะผมคลิปนี้มันนานมากแล้วนะครับผมก็คลิปนี้เอาเป็นแค่ไม่มีองค์กรกับอันเทไปก่อนนะครับผมส่วนResident Evil นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมเป็นเกมที่ผมอยากเล่นเองเนาะเกมนั้นนะครับผมก็ไปดูช่วยกันกดไลค์ได้นะครับผมส่วนสำหรับเกมตัวเกียวกูลนะครับเราจะทำเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตามใดที่เกมมันยังไม่ปิดหรือว่าเพื่อนผมยังไม่เลิกกันหมดนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครดูแล้วก็ชอบกดถูกใจนะครับผมกดติดตามได้นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ